นะครับมาถึง M8 ริ้วนะครับสำหรับกลุ่ม Yellow Monkey นะครับ Yellow Monkey โอ้โหเอามากินลินเต็มเน้นเลยนะครับกินลิน Yellow Monkey โตไซจากไดนิชิโค้ยฟาร์มครับขนาดของปลาเนี่ยอยู่ในช่วงประมาณ 18-20 เซนนะฮะถึง M8 ริ้วนะครับขออนุญาตอัดอาหารเร่งโตก่อนนะครับเดี๋ยวล่ำบึกแล้วจะออกให้ลูกค้าได้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับมาถึงแล้วครับ Yellow Monkey ไดนิชิโค้ยฟาร์มครับเติมสต็อกชุดใหญ่ครับ